เมื่อวานนี้นะมันต่อเนื่องมาจากเมื่อวานนี้1 เมษายนนายกเศรษฐาทวีสินนะครับได้มีการเรียกประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังของรัฐนะครับประชุมด่วนที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจเข้าประชุมกันอย่างพร้อมเพรียงนะครับมีกระทรวงการคลังมีสำนักงานเศรษฐกิจการคลังมีสำนักงบประมาณมีสภาพัฒน์นะครับมีธนาคารแห่งประเทศไทยเรื่องที่คุยกันเมื่อวานนี้น่าจะเป็นเรื่องเตรียมหาเงินเพื่อที่จะมาใช้ในโครงการดิจิทัลวอลเล็ตนะครับแจกคนละ 10,000 บาทนะแจกคนละ 10,000 บาทซึ่งหลังจากการประชุมแหล่งข่าวจากกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าที่ประชุมเห็นชอบให้มีการขาดดุลงบประมาณในปีหน้าเพิ่มอีกเป็นวงเงินประมาณนะครับ 150,000 ล้านบาทเศษจากเดิมที่ตั้งงบประมาณขาดดุลเอาไว้นะครับ 7.13 แสนล้านบาทหรือว่า 713,000 ล้านบาทนะครับให้บวกขาดดุลเข้าไปอีกนะครับ 1.5 แสนล้านก็จะเป็นการขาดดุลงบประมาณปี 68 นะครับ 8.6 แสนล้านหรือ 860,000 ล้านบาทเศษซึ่งจะเป็นการขาดดุลเพื่อรองรับการทำโครงการดิจิทัลวอลเล็ตนะฮะโดยจะขาดดุลงบประมาณสูงระดับนี้แค่เพียงปีงบประมาณเดียวเท่านั้นอันนี้เป็นข่าวที่ออกมาท่านผู้ชมฮะเป็นข่าวที่ออกมาซึ่งเราทราบกันแล้วนะครับว่าก่อนหน้านี้กระทรวงการคลังได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับแหล่งเงินที่จะมาใช้ในโครงการดิจิทัลวอลเล็ตว่าเป็นไปได้3รูปแบบก็คือการใช้เงินกู้เหมือนเดิมคือออกพรบกู้เงิน5 แสนล้าน2การใช้งบประมาณจากงบประมาณปี67โดยการออกพรบโอนงบประมาณบวกกับการกู้ขาดดุลงบประมาณเพิ่มเติมในปี68และสุดท้ายคือการใช้แหล่งเงินแบบผสมระหว่างเงินกู้และเงินงบประมาณนะครับแบบนี้ออกมาเนี่ยนะตามที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังเมื่อวานนี้ก็น่าจะออกมาในรูปแบบที่2คือการใช้งบประมาณปี67โดยออกพรบโอนงบประมาณบวกกับการขาดดุลงบประมาณเพิ่มเติมในปี68นะฮะออกมาเมื่อวานนี้นะครับเงินเขาจะตั้งงบประมาณขาดดุลเอาไว้นี่นะฮะ 1.5 แสนล้านบาทเศษก็ยังขาดอีกนะครับว่ากันว่าเงินที่ขาดจะมาใช้ในโครงการนี้จะไปหาแหล่งเงินที่เหลือทำดิจิทัลวอลเล็ตนะครับซึ่งยังขาดอีก 3.5 แสนล้านบาทตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยแน่ชัดว่าจะมาจากแหล่งเงินใดบ้างแต่น่าจะมีการโอนพรบงบประมาณปี67การใช้งบกลางบางส่วนนะให้มันเติมเต็มนี่ท่านผู้ชมพอเข้าใจนะฮะว่าเขาต้องใช้เงินในโครงการนี้5 แสนล้านจะตั้งปีงบประมาณขาดดุลเอาไว้ปีหน้าเลยนะฮะ 1.5 แสนล้านนะครับ 1.5 แสนล้านแล้วก็ยังต้องหาอีก 3.5 แสนล้านก็จะเอามาจากงบกลางของปีงบประมาณ67นี่แหละนะครับแล้วก็จะมีการโอนพรบงบประมาณปี67ที่เหลือนะครับโอนงบประมาณปี67ที่เหลือก็อาจจะเอามาจากหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้นะครับเอามาจนครบ 3.5 แสนล้านทีนี้ก็ไม่แน่ใจว่าในเมื่อจะใช้เงิน 1.5 แสนล้านจากปีงบประมาณหน้านะครับแล้วก็จะใช้ส่วนที่เหลือจากปีงบประมาณนี้แล้วโครงการแจกเงิน 10,000 เนี่ยจะเริ่มได้เมื่อไหร่ใช่ไหมบางคนอาจจะเข้าใจว่าอ้าวจะเอาตั้งงบประมาณขาดดุลจากปี68นะก็แสดงว่าจะได้รับเงินแจกปี68นะสิปีหน้าสิปีนี้ไม่ทันนะสิใช่ไหมฮะแต่ว่าปีงบประมาณ68เนี่ยเราสามารถใช้ได้เลยในปลายปีนี้ถูกไหมใช่ครับก็คือ1 ตุลาคมถูกต้อง1 ตุลาคมนะครับถ้าเป็นไปตามแนวนี้ก็แสดงว่าเงินดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยนะเงินดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยจะเริ่มแจกได้จริงก็น่าจะ1 ตุลาคมเป็นต้นไปซึ่งอยู่ถ้าเป็นแบบนี้มันเหมือนจะไปล้อกับไทม์ไลน์ที่คุณจุลพันธ์ที่ท่านนายกได้ให้สัมภาษณ์ไว้วันช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
ก็คือไตรมาสที่ 3 ให้ร้านค้าให้ประชาชนได้มาลงทะเบียนไตรมาสที่ 4 ก็อีก3 เดือนหลังตุลาพฤศจิกาธันวาเงินโอนเข้าสู่กระเป๋าดิจิตอลของพี่น้องประชาชน50 ล้านคน ใช่ นะครับ แนวเนี่ยมันน่าจะเป็นแบบนี้แหละ เพราะถ้าเป็น1 กับ 3เนี่ยมันมีเรื่องพรบเงินกู้มาเกี่ยวข้องมันต้องเข้าสภาไทม์ไลน์มันจะไม่ได้ ถูกต้อง ครับไทม์ไลน์มันจะไม่ได้ มีอันนี้ที่สุดที่จัดการตามห่วงเวลานี้ได้ ใช่ ครับ แล้วก็คุณพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับก็ให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้าจะปรับขึ้นค่าแรงนะฮะค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยนะครั้งที่2ประจำปี 67 นี้นะครับว่าตามที่คณะกรรมการค่าจ้างนะครับก็มีทั้งฝ่ายราชการฝ่ายนายจ้างฝ่ายลูกจ้าง มีมติร่วมกันในการปรับขึ้นรอบที่2ประจำปีนี้นำร่อง10 จังหวัดในกิจการโรงแรมระดับ4 ดาวขึ้นไปซึ่งทำให้มีการขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำมากกว่า400 บาทต่อวันนั้นขอยืนยันว่ามตินี้เป็นการหารือร่วมกันของไตรภาคีโดยรัฐมนตรีแรงงานไม่ได้มีส่วนในการเสนอข้อคิดเห็นในที่ประชุมเพียงแต่หารือร่วมกับฝ่ายราชการว่ากิจการใดในพื้นที่ใดมีความเหมาะสมในการปรับขึ้นค่าจ้าง ก็ขอให้ทางอนุกรรมการค่าจ้างจังหวัดไปศึกษาความเป็นไปได้แล้วนำมาหารือกันอีกครั้งในที่ประชุมไตรภาคีซึ่งก็จะนำมตินี้เสนอต่อที่ประชุมครม.ในวันที่2 เมษายนนี้คือวันนี้จากนั้นก็จะมีการบังคับใช้ให้ทันวันที่13 เมษายนนี้ตามที่ได้วางกรอบเอาไว้นะครับหลังจากนำร่องใน 10 จังหวัดแล้วก็ต้องมีการศึกษาข้อมูลและดูต่อว่ามีอาชีพอะไรที่ควรปรับเพิ่มได้ในปีนี้ซึ่งในมิติใหม่นะครับที่ได้รับมอบหมายจากนายกรัฐมนตรีนะครับให้มาดูแลกระทรวงแรงงานเราจะไม่ใช้ข้อมูลเดิมๆในการประกาศปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำปีละ1 หนคิดว่าในแต่ละปีเศรษฐกิจของเราตลอดปีมันไม่นิ่งต้นปีอาจไม่ดีแต่ก็จะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะหากร่างพรบงบประมาณเสร็จสิ้นแล้วก็จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งต้องไปดูว่าหลังจากนั้นมีกิจการใดที่มีความเติบโตและอยู่ในจังหวัดใดบ้างเป็นหน้าที่ของคณะอนุกรรมการค่าจ้างจังหวัดไปศึกษาแล้วนำส่งเข้าสู่คณะกรรมการชุดใหญ่ดังนั้นมิติใหม่เราไม่จำเป็นต้องประกาศค่าจ้างขั้นต่ำปีละ1 ครั้งเราควรประกาศได้มากกว่านั้นเชื่อว่าก่อนจะถึงสิ้นปีปฏิทินจะสามารถประกาศค่าจ้างขั้นต่ำ400 บาทในสาขาอาชีพอื่นๆได้เพิ่มนะฮะนี่ครับก็เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็มีการให้ข่าวมาแล้วนะฮะว่าจะปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำใน10 จังหวัดท่องเที่ยวนะครับนี่ฮะท่านผู้ชมฮะกรุงเทพมหานครเฉพาะปทุมวันและเขตวัฒนานะครับมี10 จังหวัดเนี่ยแต่ไม่ได้ใช้ทั้งจังหวัดเห็นไหมก็มีที่ภูเก็ตที่เดียวที่เป็นทั้งจังหวัดครับภูเก็ตทั้งจังหวัดนะนอกนั้นเนี่ยเป็นบางอำเภอเห็นไหมโซนนิ่งพื้นที่ท่องเที่ยวพื้นที่ที่มีนักท่องเที่ยวเยอะๆนะฮะคือค่าจ้างปกติในธุรกิจโรงแรมนี่บางที่นี่เกินกว่าที่ท่านรัฐมนตรีกำหนดแล้วด้วยนะฮะยิ่งค่าฝีมือจ่ายตามฝีมือยิ่งสูงกว่านี้มากนะครับคือผู้ประกอบการไม่กระทบสักเท่าไหร่หรอกเพราะว่าก็ปรับอยู่แล้วแต่ให้เห็นว่าพอมันมีการประกาศแบบนี้มันก็จะนำร่องก็ค่อยคืบไปในจังหวัดอื่นๆเพิ่มเติมหรือว่าอาชีพอื่นๆที่นอกเหนือจากธุรกิจโรงแรมเพิ่มเติมได้นะครับก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีนะฮะแล้วก็เจอกันครึ่งทางเดินระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างไม่ได้ไปกดดันนายจ้างจนเกินไปจนเขาไม่มีเงินจ่ายนะครับ